นวัตกรรมเครื่องดื่มนะครับไม่เคยหยุดนิ่งมีพัฒนาการอยู่ตลอดเวลาบริษัท TACC Consumer จำกัดมหาชนหรือ TACC นั้นเราจึงขอเสนอโครงการเครื่องดื่มชงร้อนนะครับจากเครื่องกดเครื่องดื่มแบบอัตโนมัติหรือที่เรียกว่า Vending Machine นั่นเองนะฮะโดยอุปกรณ์ของ Vending Machine ตัวนี้นั้นเราเองนั้นได้ดีไซน์ให้มันดูทันสมัยนะครับสะดวกในส่วนของที่ทำให้มันสะดวกต่อผู้ใช้งานนะฮะแล้วก็ผู้บริโภคด้วยดังนั้นแน่นอนเหลือเกินนะครับโครงการนี้เนี่ยก็จะสามารถเพิ่มรายได้และกำไรให้กับทางร้าน 7-Eleven นั่นเองเครื่องดื่มจาก Vending Machine ของเราเนี่ยนะครับใช้เทคโนโลยีทันสมัยมีใบพัดตีผสมนะครับที่มีความเร็วสูงถึง 13,000 รอบต่อนาทีทีเดียวนะฮะมีแรงดันน้ำที่คงที่เลยทำให้เครื่องดื่มของเรานั้นนุ่มละมุนมีฟองละเอียดนะครับทุกๆแก้วเนี่ยสม่ำเสมอมีมาตรฐานแน่นอนครับรสชาติละมุนละไมและเชื่อเหลือเกินนะครับว่าจะเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคทุกๆคนเลยครับสำหรับรูปแบบการบริการทุกขั้นตอนนะครับทั้งการติดตั้งการบำรุงรักษานะครับทาง TACC เราได้ใช้บริการนี้ผ่านทางบริษัท CP Retailing จำกัดครับทำให้เราเชื่อมั่นได้นะครับว่าการบริการดังกล่าวเนี่ยจะรับการดูแลได้มาตรฐานนะครับเป็นไปได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วซึ่งแน่นอนครับตอบโจทย์ของทุกฝ่ายได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวครับสวัสดีค่ะเครื่องดื่มที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ออกมาจากเจ้าเครื่องนี้เครื่องกดเครื่องดื่มแบบอัตโนมัติหรือเรียกว่า Vending Machine เป็นนวัตกรรมเครื่องดื่มของบริษัท TACC Consumer จำกัดมหาชนเพื่อเพิ่มความสะดวกและรวดเร็วในการจำหน่ายสินค้าสำหรับผู้บริโภคค่ะจากนี้ไปจะแนะนำทุกท่านให้ทำความรู้จักและเข้าใจเครื่อง Vending Machine กันมากขึ้นค่ะโดยหลักการทำงานของเครื่องนี้ประกอบด้วยขั้นแรกลูกค้านำแก้วสำหรับเครื่องดื่มร้อนวางใต้หัวจ่ายแล้วกดสวิตช์เลือกชนิดของเครื่องดื่มที่ต้องการจากนั้นเครื่องดื่มร้อนจะถูกจ่ายลงในแก้วรอจนกระทั่งเครื่องดื่มหยุดไหลแล้วจึงนำแก้วออกค่ะสำหรับส่วนประกอบภายนอกเครื่องนี้เป็นอย่างไรมีอะไรบ้างเราจะมาดูกันเลยค่ะส่วนที่1ที่จะแนะนำคือสวิตช์เปิดปิดเครื่องจะอยู่ด้านข้างของเครื่องค่ะส่วนที่2ไฟแสดงสถานะเครื่องถ้าไฟตรง Ready สีเขียวติดแสดงว่าเครื่องพร้อมใช้งานแต่ถ้าไฟตรง Warning สีแดงติดแสดงว่าไม่พร้อมใช้งานให้ทำการตรวจสอบอีกครั้งส่วนที่3ฝาเปิดเครื่องซึ่งจะมีกุญแจสำหรับเปิดและปิดล็อกโดยการเปิดฝาจะหมุนกุญแจทวนเข็มนาฬิกาส่วนการปิดฝาจะหมุนกุญแจตรงกันข้ามคือตามเข็มนาฬิกาค่ะส่วนที่4ปุ่มกดเลือกเมนูสินค้าส่วนที่5ท่อจ่ายเครื่องดื่มส่วนที่6ถาดตะแกรงรองน้ำทิ้งสำหรับส่วนประกอบสำคัญของเครื่อง Vending Machine ประกอบด้วยส่วนที่1โถบรรจุผงเครื่องดื่มพร้อมฝาปิดที่มิดชิดส่วนที่2หัวจ่ายผงเครื่องดื่มส่วนที่3ชุดผสมเครื่องดื่มส่วนที่4ถาดครอบหัวจ่ายเครื่องดื่มส่วนที่5หัวจ่ายเครื่องดื่มส่วนอีกด้านของฝาเครื่องจะมี2ส่วนหลักๆคือส่วนที่1สวิตช์สำหรับล้างท่อจ่ายเครื่องดื่มซึ่งจะมี2ตำแหน่งคือ Serve คือพร้อมขายและ Rinse คือล้างทำความสะอาดส่วนที่2หน้าจอดิจิตอลแสดงอุณหภูมิของน้ำสำหรับให้ช่างตรวจสอบค่ะสำหรับการประกอบชุดหัวจ่ายเครื่อง Vending Machine มีขั้นตอนดังนี้เริ่มจากการประกอบชุดผสมเครื่องดื่มโดยนำใบพัดประกอบเข้ากับแกนหมุนแล้วกดให้ลงล็อกเสร็จแล้วสวมกระบอกผสมเข้ากับแกนล็อกและท่อจ่ายน้ำแล้วจึงหมุนตัวล็อกกระบอกผสมโดยหมุนตามเข็มนาฬิกาจนสุด จ
เมื่อเรียบร้อยแล้วประกอบแผ่นปิดหัวจ่าย โดยนำตะแกรงปิดหัวจ่ายต่อเข้ากับท่อแผ่นครอบหัวจ่ายเครื่องดื่มค่ะขั้นตอนสุดท้ายประกอบแผ่นปิดหัวจ่ายเข้ากับตัวเครื่องโดยดันตัวล็อกของแผ่นปิดหัวจ่ายเครื่องทั้งสองข้างเข้าหาตัวค่ะสำหรับส่วนประกอบสำคัญของเครื่อง Vending Machine อีกส่วนหนึ่งคือโถบรรจุผงเครื่องดื่มโดยมีขั้นตอนการประกอบดังนี้เริ่มต้นด้วยการประกอบน็อตและท่อจ่ายผงเครื่องดื่มเข้ากับด้านหน้าโถบรรจุผงเครื่องดื่มโดยหมุนน็อตให้แน่นและหมุนตามเข็มนาฬิกาต่อด้วยการประกอบชุดเกลียวขับผงเครื่องดื่มโดยนำปลอกครอบสวมเข้าที่ส่วนหัวของเกลียวจากนั้นนำเกลียวขับผงเครื่องดื่มสวมเข้าทางด้านหลังโถบรรจุผงเครื่องดื่มแล้วหมุนน็อตให้แน่นโดยหมุนตามเข็มนาฬิกาต่อด้วยการประกอบใบพัดเข้ากับเฟืองขับผงเครื่องดื่มโดยประกอบชุดเฟืองขับผงเครื่องดื่มเข้ากับโถโดยใช้มือถางโถออกแล้วใส่เฟืองเข้าไปด้านในโถค่อยๆดันแกนเฟืองทั้งสองด้านให้ลงล็อกภายในโถบรรจุผงเครื่องดื่มเสร็จแล้วจึงสวมหัวจ่ายผงเครื่องดื่มเข้ากับท่อจ่ายโดยให้หัวจ่ายหมุนขึ้นเมื่อประกอบอุปกรณ์ต่างๆเสร็จจึงเทผงเครื่องดื่มลงโถและปิดฝาติดป้ายบ่งชี้วันหมดอายุด้านหน้าโถแล้วนำโถบรรจุผงเครื่องดื่มใส่เข้าไปในเครื่องหมุนหัวจ่ายผงเครื่องดื่มโดยให้หัวจ่ายหมุนลงปิดฝาด้านหน้าเครื่องโดยหมุนกุญแจเข้าหาตัวขั้นสุดท้ายคือกดเครื่องดื่มทิ้งอย่างละ1ครั้งโดยใช้แก้วเมลามีนสีขาวรองเครื่องดื่มที่ไหลออกมาซึ่งจะทำเฉพาะหลังล้างทำความสะอาดโถบรรจุผงเครื่องดื่มสำหรับการเตรียมจำหน่ายเครื่องดื่มร้อนทุกท่านต้องตรวจสอบรายละเอียดของเครื่องดื่มแต่ละชนิดและฉลากวันหมดอายุให้ดีขั้นแรกการเทผงเครื่องดื่มให้เทแต่ละชนิดจนหมดถุงโดยไม่ต้องเหลือเก็บข้อสำคัญคือต้องเทให้ตรงกับตำแหน่งและให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมในแต่ละโถซึ่งระดับเครื่องดื่มมากที่สุดไม่เกิน2ซองเติมผงเสร็จแล้วก็ปิดฝาโถติดบ่งชี้อายุที่โถบรรจุโดยเขียนวันที่เดือนและขีดสแลชลงเวลาและนำมาติดที่โถบรรจุเครื่องดื่มขั้นสุดท้ายจึงนำโถบรรจุผงเครื่องดื่มใส่ในเครื่องให้ตรงตามตำแหน่งของรสชาติที่ระบุหน้าเครื่องทั้งนี้มีข้อควรระวังในการเตรียมสินค้าคือทางร้านต้องหมั่นตรวจสอบฉลากวันผลิตวันหมดอายุและลักษณะของสินค้าและจัดเก็บสินค้าแบบ first in first out จะได้นำสินค้าที่วันหมดอายุก่อนมาใช้รวมถึงไม่ควรขายสินค้าเกินระยะเวลาที่กำหนดเนื่องจากมีผลต่อคุณภาพสินค้าที่สำคัญคือต้องคอยระวังอย่าให้ภาชนะบรรจุแตกหรือมีรอยรั่วค่ะส่วนขั้นตอนกระบวนการทำความสะอาดจะต้องมีการเตรียมอุปกรณ์กันด้วยซึ่งอุปกรณ์เหล่านั้นประกอบด้วยสิ่งแรกคือผ้าสีเขียวใช้สำหรับเช็ดอุปกรณ์ที่ไม่สัมผัสอาหารต่อมาคือแก้วรองน้ำร้อนเมลามีนผ้าสีขาวใช้สำหรับเช็ดอุปกรณ์ที่สัมผัสกับอาหารน้ำยาล้างอุปกรณ์ตามด้วยฟองน้ำสีเหลืองใช้สำหรับทำความสะอาดอุปกรณ์เตรียมจำหน่ายแปรงล้างอุปกรณ์และที่ขาดไม่ได้คือถังสำหรับล้างอุปกรณ์ค่ะสำหรับการทำความสะอาดภายนอกเครื่องควรใช้ผ้าสีเขียวชุบน้ำบิดให้หมาดเช็ดภายนอกเครื่องให้สะอาด1ครั้งต่อวันหรือทุกครั้งที่เห็นว่าเครื่องมีคราบสกปรกค่ะส่วนการล้างท่อจ่ายเครื่องดื่มนั้นก็มีขั้นตอนดังนี้คือทำความสะอาดทุก1ครั้งต่อการเปลี่ยนผัดงานเริ่มจากการเปิดฝาเครื่องด้านหน้าโดยการหมุนกุญแจออกจากตัวจากนั้นกดสวิตช์ลงมาที่ตำแหน่ง Rinse นำแก้วเมลามีนรองน้ำร้อนที่ไหลออกมาแล้วกดปุ่มจ่ายน้ำที่ปุ่มเมนู1ครั้งทำซ้ำจนครบทั้ง3หัวจ่ายเครื่องดื่มเมื่อเสร็จแล้วดันสวิตช์ขึ้นไปที่ตำแหน่งเสิร์ฟขั้นสุดท้ายคือใช้ผ้าสีขาวชุบน้ำบิดหมาดเช็ดทำความสะอาดบริเวณท่อจ่ายเครื่องดื่ม
ในส่วนของตะแกรงและถาดรองน้ำทิ้งก็ควรทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอโดยทำความสะอาด1ครั้งต่อวันหรือทุกครั้งที่ไม่สะอาดโดยขั้นตอนคือถอดตะแกรงและถาดรองน้ำทิ้งออกจากเครื่องทำความสะอาดด้วยฟองน้ำใส่น้ำยาล้างอุปกรณ์ตัวตะแกรงต้องใช้ฟองน้ำเช็ดให้ทั่วแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดจนหมดคราบน้ำยาแล้วผึ่งให้แห้งส่วนถาดรองน้ำทิ้งให้ใช้ฟองน้ำเช็ดให้ทั่วแล้วล้างด้วยน้ำสะอาดจนหมดคราบน้ำยาแล้วผึ่งให้แห้งค่ะมาถึงการทำความสะอาดภายในตัวเครื่อง Vending Machine กันบ้างซึ่งควรทำ1ครั้งต่อสัปดาห์โดยหลังจากเปิดฝาด้านหน้าเครื่องแล้วจะมีขั้นตอนดังต่อไปนี้เริ่มจากการบิดท่อหัวจ่ายผงเครื่องดื่มให้หงายขึ้นทั้ง3โถแล้วนำโถเครื่องดื่มออกจากเครื่องถอดตะแกรงครอบหัวจ่ายเครื่องดื่มแล้วปลดแผ่นครอบหัวจ่ายเครื่องดื่มออกจากเครื่องจากนั้นนำหัวจ่ายกระบอกเครื่องดื่มออกจากกระบอกผสมถอดกระบอกผสมออกจากตัวเครื่องโดยเลื่อนปุ่มตัวล็อกกระบอกผสมทวนเข็มนาฬิกาจนสุดแล้วค่อยๆถอดกระบอกผสมถอดใบพัดผสมโดยใช้มือจับใบพัดให้แน่นแล้วดึงออกมาตามด้วยการถอดแกนบล็อกกระบอกผสมออกโดยออกแรงแบบหมุนทวนเข็มนาฬิกาให้ออกจากล็อกจากนั้นนำชิ้นส่วนชุดผสมแช่น้ำอุ่นในถังล้างอุปกรณ์เตรียมน้ำอุ่นโดยใช้น้ำร้อน1ลิตรผสมน้ำเย็น2ลิตรแช่ทิ้งไว้ประมาณ5นาทีแล้วจึงนำชิ้นส่วนชุดผสมและชุดหัวจ่ายเครื่องดื่มทำความสะอาดด้วยฟองน้ำแปรงล้างอุปกรณ์ใส่น้ำยาล้างอุปกรณ์สำหรับตะแกรงครอบหัวจ่ายเครื่องดื่มแผ่นครอบหัวจ่ายใบพัดผสมและตัวล็อกกระบอกผสมให้ใช้ฟองน้ำเช็ดให้ทั่วแล้วล้างด้วยน้ำสะอาดจนหมดคราบน้ำยาแล้วผึ่งให้แห้งส่วนกระบอกผสมและหัวจ่ายเครื่องดื่มใช้แปรงล้างอุปกรณ์ถูตามซอกให้ทั่วแล้วล้างด้วยน้ำสะอาดจนหมดคราบน้ำยาแล้วผึ่งให้แห้งขั้นตอนสุดท้ายคือนำผ้าสีเขียวชุบน้ำบิดหมาดเช็ดทำความสะอาดภายในให้ทั่วส่วนการทำความสะอาดโถเครื่องดื่มนั้นก็ควรทำทุก1ครั้งภายในระยะเวลา30วันโดยหลังจากเปิดฝาเครื่องด้านหน้าแล้วจะมีขั้นตอนดังนี้ค่ะเริ่มจากบิดท่อหัวจ่ายผงเครื่องดื่มให้หงายขึ้นทั้ง3โถแล้วนำโถเครื่องดื่มออกจากเครื่องจากนั้นเปิดฝาแล้วเทผงเครื่องดื่มที่เหลือในโถทิ้งลงในถุงขยะแล้วดึงหัวจ่ายผงเครื่องดื่มออกจากโถโดยต้องถ่างผนังโถบรรจุออกจนเฟืองขับผงเครื่องดื่มออกจากล็อกแล้วจึงดึงชุดเฟืองขับผงเครื่องดื่มออกจากโถบรรจุต่อด้วยหมุนเกลียวขับผงเครื่องดื่มด้านหลังโถออกโดยหมุนตัวล็อกทวนเข็มนาฬิกาดึงเกลียวขับผงเครื่องดื่มตัวล็อกและปลอกครอบเกลียวขับผงเครื่องดื่มออกจากโถบรรจุถอดท่อจ่ายผงเครื่องดื่มออกจากโถบรรจุโดยหมุนตัวล็อกทวนเข็มนาฬิกาถอดหัวจ่ายผงเครื่องดื่มและตัวล็อกออกจากโถบรรจุจากนั้นนำชิ้นส่วนทั้ง11ชิ้นทำความสะอาดด้วยฟองน้ำแปรงล้างอุปกรณ์ใส่น้ำยาล้างอุปกรณ์สำหรับส่วนของโถบรรจุผงเครื่องดื่มชุดเกลียวขับผงเครื่องดื่มจำนวน3ชิ้นและชุดหัวจ่ายผงเครื่องดื่มจำนวน3ชิ้นใช้ฟองน้ำเช็ดให้ทั่วแล้วล้างด้วยน้ำสะอาดจนหมดคราบน้ำยาส่วนเฟืองขับผงเครื่องดื่มให้ใช้ฟองน้ำเช็ดให้ทั่วบริเวณที่เป็นสปริงออกแรงดึงพร้อมกับใช้ฟองน้ำเช็ดจนหมดคราบของผงเครื่องดื่มที่ติดอยู่ในสปริงแล้วล้างด้วยน้ำสะอาดจนหมดคราบน้ำยาแล้วผึ่งให้แห้งสำหรับฝาปิดโถบรรจุผงเครื่องดื่มและใบพัดใช้ฟองน้ำเช็ดให้ทั่วแล้วล้างด้วยน้ำสะอาดจนหมดคราบน้ำยาแล้วผึ่งให้แห้งอย่าลืมนะคะทุกครั้งในการทำความสะอาดหลังจากรินส์ท่อจ่ายเครื่องดื่มให้กดสวิตช์มาที่ตำแหน่งเสิร์ฟทุกครั้งห้ามทางร้านปรับตั้งอุปกรณ์ทุกส่วนเองโดยไม่ได้รับอนุญาตห้ามใช้อุปกรณ์ที่ยังไม่แห้งสนิทห้ามวางสิ่งของกีดขวางช่องระบายความร้อนห้ามเปิดฝาเครื่องทิ้งไว้ห้ามหงายหัวจ่ายผงเครื่องดื่มทิ้งไว้ค่ะสำหรับปัญหาที่อาจพบเกี่ยวกับเครื่อง Vending Machine เรามีแนวทางแก้ไขดังนี้ค่ะกรณีเครื่องไม่ทำงานหรือมีสัญญาณเตือนดังให้ตรวจสอบการวางโถบรรจุเครื่องดื่มให้ลงล็อกหรือปริมาณผงเครื่องดื่มอาจหมดสังเกตได้จากไฟที่ปุ่มกดเมนูสินค้าจะดับค่ะกรณีเครื่องดื่มไม่ละลาย
ให้ตรวจสอบใบพัดผสมว่าลงล็อกหรือไม่ กรณีสินค้าจับตัวเป็นก้อน แสดงว่าอุปกรณ์ไม่แห้งสนิทให้เช็ดอุปกรณ์ให้แห้งก่อนประกอบเข้าไปอีกครั้งค่ะ ทั้งนี้หากอุปกรณ์ไม่สามารถใช้งานได้ ให้แจ้งซ่อมผ่านทาง call center เท่านั้น ห้ามซ่อมเองโดยเด็ดขาดค่ะ ทุกท่านคงจะรู้จักและเข้าใจการใช้งานเครื่องกดเครื่องดื่มแบบอัตโนมัติ หรือว่า Vending Machine กันอย่างดีแล้วนะคะ ส่วนรสชาตินั้นต้องตามไปพิสูจน์กันค่ะ ครับผม อื้อหือหอมกลุ่นรสชาติเข้มข้นมากๆเลยค่ะ ก็แน่นอนนะครับ เราได้คัดเมล็ดกาแฟคุณภาพนำมาคั่วบดจนได้ที่รับรองดื่มได้ไม่มีวันเบื่อเลยครับผม โหดีจริงๆเลยค่ะ ครับ นี่ช็อกโกแลตครับผมรสชาติเข้มข้นกลมกล่อมดื่มได้แล้วรู้สึกประทับใจจริงๆครับผม